กินไปภายหลังสวัสดีค่ะวันนี้ยายจะมาชวนหมักเนื้อ2 วิธีนะคะมาชวนหมักเนื้อ2 วิธีวิธีที่1ก็คือเอาไว้กินกับส้มตำหมักคอหมูย่างธรรมดาวิธีที่2นี่คือเอาไว้ทำหมูน้ำตกค่ะมาดูกันค่ะว่ายายใส่อะไรลงไปมั่งวันนี้ยายไปซื้อหมูนะคะเป็นหมูช่วงไหล่หรือ pork shoulder ชิ้นนี้อยู่ที่100 โคนพอดี500 บาทค่ะยายจะเอามาย่างนะคะหมักแล้วก็ย่างเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนค่ะยายก็จะตัดครึ่งค่ะอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้นี่ค่ะใช้เอาชิ้นหนาที่เราต้องการนะคะแบะไปพอใกล้จะถึงไอ้นี่เนื้อแล้วเราก็จะแบะต่อไปอีกค่ะกับมีดนะคะแล้วก็ทำให้เป็นชิ้นยาวๆกับมีดนะคะแล้วก็ทำให้เป็นชิ้นยาวๆนี่ค่ะก็จะใช้ค้อนทุบนะคะก็จะได้เนื้อบานแบะอย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะเคล็ดลับของคุณยายทำไมเนื้อถึงบานเบิกแล้วของเด็กแล้วอะไรที่เนี่ยผลไม้รากไม้ที่เดนมาร์กนะคะมีแต่ใหญ่ๆยังไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไปถึงไหนผักผลไม้ทุกอย่างวันนี้ยายก็เลยแบบทำเนื้อชิ้นใหญ่ๆทำเหมือนให้มันใหญ่นะคะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอกไปค่ะเอาไปหมักกันนี่ค่ะยายก็จะใช้ผักชีนะคะเอาแต่ช่วงก้านเขาใบไม่เอาเท่าไหร่เพราะว่าใบจะทำให้เขียวนะคะจะเอาแต่ก้านจากนั้นก็หั่นค่ะใส่ทุกอย่างลงไปในครกค่ะอันนี้ยายทำเผื่อต่างชาติด้วยนะคะเผื่อต่างชาติเขาเข้ามาดูยายก็เลยค่อนข้างจะละเอียดหน่อยพริกไทยขาวยายผสมกับพริกไทยดำนิดนึงนะคะพริกไทยดำใส่ลงไปเลยหน่อยนึงตำค่ะนี่ค่ะให้ละเอียดแบบนี้เลยนี่ค่ะได้ออกมาแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะใส่น้ำมันพืช1 ช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาว3 ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย3 ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมอโรมาหน่อยนึงนะคะใส่ไปประมาณ1 ช้อนชาค่ะเพราะว่ายายไม่ใช้ชูรสน้ำตาลทรายนี่ประมาณครึ่งนิดหน่อยนะคะ1 ช้อนชาอันนี้เป็นน้ำคนอร์ก้อนค่ะ น
จากนั้นยายก็จะใช้คนอร์ก้อนนะคะรสไก่รสหมูอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะครึ่งก้อนแล้วก็มาละลายกับน้ำอุ่นเด้อประมาณนี่ค่ะ50 ml จากนั้นคนให้ละลายก็ใส่ลงไปเลยค่ะเครื่องหมักเราก็เสร็จแล้วขยำให้เข้ากันนะคะก็จะเอาหมูมาเลยค่ะหมูมาทานี่แหละค่ะที่ยายทำหมักประจำยายก็จะทำแบบนี้นะคะหมักไว้ค้างคืนยายก็จะนวดให้เข้ากันนะคะนวดไปค่ะให้เนื้อเข้าทุกให้น้ำหมักนะคะเข้าทุกอนูขุมขนของหมูแล้วก็จะได้เนื้อหมูที่อร่อยมากๆเลยที่ยายจะเอาไปดาดกระทะเอาไปย่างกินกับตำบักหุ่งเอาไปกินกับตำซั่วเอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะหมักค้างคืนค่ะอย่างต่ำ3 ชั่วโมงแต่ยายค้างคืนนะคะเพราะว่าจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนั่นแหละค่ะแล้วก็มาดูตอนต่อไปวิธีนี้ยายก็บอกไปแล้วนะคะยายมีอีก1 วิธีค่ะว่าจะหมักเดี๋ยวพอดียายมีอีกชิ้นหนึ่งก็จะทำให้ดูเลยนะคะใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดขั้นแรกนะคะยายก็จะหั่นใบมะกรูดเพราะยายขี้เกียจอันนี้ใบไม่สวยนี่แหละค่ะเราได้ใบมะกรูดแล้วเราก็จะมาหมักกันเลยยายก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะ1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว3 ช้อนโต๊ะค่ะฟ้าเขียวหมดแล้วถ้าใครมีก็ใส่2-3 ช้อนโต๊ะไปนะคะยายมีแค่นี้หมดแล้วยังไม่ได้ไปซื้อแล้วก็ต้องไปไกลด้วยครึ่งชั่วโมงน้ำมันหอยอากาศเย็นค่ะเทไม่ออกโอ้ย3 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิม3 ช้อนโต๊ะอุ้ยออกมาเถอะค่ะเธอหนาวไง อากาศเย็นโอ้ตายแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ1 ช้อนชาพริกไทยดำน้ำคะนอค่ะครึ่งก้อนครึ่งก้อนนะคะต่อน้ำ50 ml อันนี้เป็นข้าวคั่วครึ่งช้อนชานะคะน้ำตาลค่ะ1 ช้อนชามาค่ะมาปรุงกันเลยเสร็จแล้วนี่เลยค่ะวิธีหมักหมูน้ำตกใหญ่นะคะก็ยายก็จะหมักงี้แหละเธอก็จะ Amazing มากกลัวน้ำมันกระชอกออกค่ะที่จริงใครมีกระมังก็ใส่ในกระมังนะคะเราก็จะเอาไว้ทำน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเนื้อย่างน้ำตกนะคะนี่เพราะเดี๋ยวเราต้องกลับเนื้อค่ะเพราะว่าถ้าใครไม่อยากกลับเนื้อก็เอาใส่ในถุงพลาสติกนะคะแต่ยายก็จะใส่ถุงซิปล็อกไว้เพราะว่าอย่าขี้เกียจกลับเนื้อน้ำมันพอ
อให้เนื้อไม่ติดกระทะนะคะ แค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวยายใช้กระดาษเช็ดนี่ค่ะ